ก็มี60นาทีหรือว่าในขณะที่เรามีความทุกข์เรารอคอยใครสักคนหนึ่งหรือรอคอยอะไรก็ตามเวลามันก็ไม่ได้ยืดไปเป็น1ชั่วโมง50นาทีหรือว่า1ชั่วโมง30นาทีมันก็เท่าเดิมทุกอย่างแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือความรู้สึกเราต่างหากความรู้สึกเราที่จะทำให้เวลามันไวหรือมันช้าก็อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราเผชิญอยู่นั้นมันเป็นอะไรมันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ ท่านทั้งหลายอาตมาก็พูดย้ำในเรื่องของพระปริยัติเกี่ยวกับที่เรามาปฏิบัติธรรมอยู่นี้เรามีจุดหมายปลายทางเดียวกันก็คือต้องการที่จะให้พ้นจากความทุกข์เราต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์แต่ความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่มันมีเยอะเราจึงต้องทุกข์กันทุกข์กันเรื่อยๆทุกข์กันบ่อยๆเพราะมันมีมากอะมันเลี่ยงไม่พ้นน่ะมันเลี่ยงไม่พ้น แต่ข้อสำคัญไม่ใช่อยู่ว่าเราจะเลี่ยงแต่เราจะอยู่อย่างไรให้มันเกิดความเคยชินจะรู้เท่าทันอย่างไรไอ้ตรงไหนทุกข์ที่ควรละอันไหนทุกข์ที่ควรรู้วิธีการที่จะกำจัดทุกข์ท่านทั้งหลายก็รู้วิธีการกันแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนที่เราลงมือปฏิบัติลงมือปฏิบัติเพราะถ้าเรารู้อย่างเดียวก็ยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จในการที่จะพ้นไปจากความทุกข์ได้มันจะต้องลงมือปฏิบัติ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเกิดมาก็อยากจะมีความสุขทุกคนเกิดมาก็อยากจะเป็นคนดีกันทั้งนั้นไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะเป็นคนชั่วนะไม่อยากจะเป็นคนชั่วไม่อยากจะเป็นคนเลวแต่ว่าทำไมเราจึงดีได้ไม่ตลอดวันตลอดคืนตลอดปีหรือว่าตลอดไปมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้กันอยู่ว่าที่จะมาขัดขวางหรือมาทำให้เราเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็คือกิเลสในใจเรานั่นแหละ กิเลสมันไปครอบงำจิตคือปกติจิตของคนนี่มันจะเป็นประภัสสรจิตมันจะบริสุทธิ์จิตมันจะสะอาดจิตมันจะใสแต่พอจิตมันไม่ใสจิตมันไม่สะอาดจิตมันขุ่นมัวเนี่ยมันโดนมันโดนกิเลสมาครอบงำเหมือนกระจกกระจกบ้านโยมนะหรือกระจกรถนะถ้าโยมเช็ดใหม่ๆมันก็ใสก็สะอาด นะโยมเห็นบางบางแห่งไหมคนเดินชนน่ะเพราะว่ามันใสแยกไม่ออกว่ากระจกหรือว่ามีสิ่งอื่นมากั้นก็เลยเดินทะลุไปก็ปรากฏว่ากระจกก็แตกอาจจะเห็นโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยวิ่งชนอยู่เป็นประจำจิตใจของคนเราก็จะมีลักษณะแบบนั้นมันใสแต่พอการเวลาผ่านไปโดนฝุ่นบ้างโดนควันไฟบ้าง นะสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันทำให้กระจกนั้นมันมัวมันเศร้าหมองจิตใจของคนเราก็คล้ายๆกันจะมีกิเลสเนี่ยเข้ามากวนคือปกติกิเลสเนี่ยคือเราไม่รู้หรอกนะว่าเอ่อต้นตอเข้ามาจริงๆอะชาติแรกจริงๆมันเป็นอย่างไรอาตมาก็คิดว่าก็ไม่คือถึงเรารู้มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอก เหมือนขณะนี้เรามีความทุกข์น่ะเราก็ต้องหาทางให้พ้นทุกข์เหมือนโยมเจ็บโยมมีอาการบาดเจ็บอยู่เนี่ยไม่ต้องไปหาต้นตอก็ได้นะเรารีบรักษาตัวของเราให้หายในชาติแรกมันจะทุกข์อย่างไรเราไม่รู้แต่รู้ว่าขณะนี้มันทุกข์เนี่ยนะมันทุกข์อยู่ก็ต้องหาทางในกำจัดความทุกข์นั้นออกไปทีนี้กิเลสจิตใจของเรามันใสแต่ที่มันถูกกิเลสมาครอบงำแล้วมันก็เลยเป็นไปตามอำนาจของมันเพราะกิเลสมันจะมีตระกูลอยู่3ตระกูลก็คือตระกูลของความโลภตระกูลของความโกรธตระกูลของความหลงทั้ง3ตระกูลนี้ไอ้2ตระกูลแรกโลภกับโกรธเนี่ยมันถูกครอบงำอีกครั้งหนึ่งด้วยความหลงถ้าไม่หลงเสียแล้วก็จะไม่โกรธถ้าไม่หลงเสียแล้วก็จะไม่โลภ ปกติกิเลสมันอยู่ในจิตของเรานี่แหละมันครอบงำจิตใจของเราแต่ว่าถ้าไม่มีสิ่งเร้าไม่มีสิ่งกระตุ้นมันก็จะเฉยๆนะเหมือนเราจะเปรียบเทียบอย่างนี้กิเลสจิตเราเนี่ยเหมือนน้ำจิตเราเหมือนน้ำกิเลสเนี่ยเหมือนตะกอน
ตะกอนจะอาจจะเป็นโคลนเป็นอะไรก็ตามแล้วก็อารมณ์เนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่ไปกวนมันไปกวนไปกระตุ้นให้ตะกอนนั้นมันฟุ้งขึ้นมาสมัยก่อนอาตมาเด็กๆเนี่ยก็น้ำก็จะหายากน้ำสำหรับน้ำดื่มนะจะต้องไปขุดบ่อจะต้องไปกักสระเอาไว้สมัยก่อนนี้ก็มีโอ่งใหญ่สำหรับไว้รองน้ำฝนแต่บางทีมันก็ไม่พอตลอดทั้งปีจะต้องไปตักตามบ่อไปตักตามสระที่มันกินได้เพราะว่าน้ำส่วนใหญ่มันกินไม่ได้มันจะกร่อยเอ่อบางทีน้ำมันก็ขุ่นก็มีตะกอนก็พวกโคลนพวกดินนั่นแหละมันไปทำให้น้ำมันขุ่นเวลาที่ต้องการจะให้น้ำมันใสเนี่ยก็ต้องใช้สารส้มสารส้มไปกวนไอ้ตะกอนนั้นก็จะตกอยู่น้ำก็ใสเวลาน้ำมันขุ่นเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยภาชนะที่เราตักขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นถังหรือแถวบ้านอาตมาถ้าทำด้วยสังกะสีเรียกว่ากระแป๋งกระแป๋งเรียกตามบ้านนอกนะไม่ใช่กระป๋องนะมันเป็นกระแป๋งก็คือใหญ่กว่ากระป๋องถ้าเราสมัยนี้ก็เรียกว่าถังเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นถังพลาสติกถังอะไรไปเราจะตักมาเนี่ยถ้าเราตั้งไว้เฉยๆน้ำมันจะใสสามารถมองเห็นเลยมองเห็นตะกอนที่มันตกอยู่ใต้ก้นของถังอะน้ำมันใสแต่ถ้าตราบใดเราเอามือไปกวนมันไปคนมันเอาไม้ไปคนมันตะกอนมันก็ฟุ้งขึ้นมาพอตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยน้ำที่ใสๆอยู่มันก็จะขุ่นมัวจนไม่สามารถที่จะมองเห็นว่าในถังนั้นน่ะเป็นสีอะไรหรือว่ามีอะไรตะกอนมันก็ฟุ้งขึ้นมาถ้าต้องการที่จะให้ตะกอนมันตกอยู่ข้างล่างก็ต้องตั้งนิ่งๆตั้งนิ่งๆเหมือนจิตเราก็จะต้องตั้งนิ่งๆนิ่งๆก็เอ่อมันก็จะตกตะกอนอยู่ตกตะกอนอยู่พอจิตเรานี่มันไม่ถูกกวนมันไม่ถูกครอบงำด้วยตะกอนน้ำมันไม่ถูกครอบงำด้วยตะกอนมันก็จะใสจิตเราเหมือนกันถ้าไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสจิตของเราก็จะใสเมื่อใสก็สามารถจะมองเห็นความเป็นจริงของโลกความเป็นจริงของชีวิตได้ในทุกวันที่เราทุกข์เนี่ยเพราะอะไรเพราะเราทำในสิ่งที่เป็นของตรงกันข้ามกับพุทธเจ้าสอนพระองค์สอนว่าอันนี้สุขเราก็เห็นว่าเป็นทุกข์อันนี้สุขอันนี้ทุกข์ก็เห็นว่าเป็นสุขเราไปทำในสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามหรือเรามีความเห็นในสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามที่พระองค์พูดนะครับตราบใดถ้าเรายังไม่เห็นตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้เราก็จะทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะเราก็มีวิธีการที่เราจะกำจัดทุกข์อยู่ก็มีวิธีการที่จะทำให้ตะกอนนั้นมันนิ่งไม่ฟุ้งซ่านดังนั้นเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่จะเป็นไปกวนตะตะกอนให้มันฟุ้งอยู่นะไม่ว่าจะเป็นไม้หรือมือเราก็ตามเนี่ยนะนะไอ้สิ่งที่จะไปกวนนั้นในจิตของเรามันก็คืออารมณ์อารมณ์ที่มันจะเข้ามาทั้ง6ประตูน่ะอันนั้นแหละสำคัญอยู่ดีๆเนี่ยถ้าเราไม่เห็นเราไม่ได้ยินเราไม่ได้กลิ่นเราไม่ได้ลิ้มรสกายก็ไม่ได้ถูกต้องสัมผัสมันอาจจะปิดทวารทั้ง5นี้ได้แต่ว่าอารมณ์ก็อาจจะเกิดทางมโนธรรมอารมณ์คือความนึกความคิดมันมาทั้งรอบทิศเลยหกทางเลยทางเดียวก็แย่แล้วมีมาตั้ง6ทางมันจึงป้องกันยากดังนั้นอารมณ์มันจึงเหมือนสิ่งที่ไปกระตุ้นให้ให้ตะกอนหรือกิเลสมันฟุ้งขึ้นมาปกติถ้าเราไม่ได้ยินใครมานินทาไม่ได้มีใครมาด่ามาคอมเพลนเราเนี่ยเราก็จะนิ่งๆจิตเราก็จะนิ่งๆแต่เมื่อได้ยินเสียงมาเข้าหูมาจะนี่มันก็เปลี่ยนอารมณ์เลยเปลี่ยนอารมณ์เหมือนกับเสียงนั้นน่ะนะศรัทธารมณ์นั้นมันไปกระตุ้นกิเลสให้มันฟุ้งขึ้นมาไปกระตุ้นตะกอนให้มันฟุ้งขึ้นมาคราวนี้มันก็จะปิดบังความจริงมองไม่เห็นความจริงแล้วเหมือนกับน้ำที่มันขุ่นมาเราก็ไม่เห็นความเป็นจริงว่าไอ้ใต้ถังมันมีอะไรเพราะนั้นสิ่งที่จะมากวนกิเลสเรามันก็คืออารมณ์นั่นแหละทีนี้ข้อสำคัญของการของการปฏิบัติเนี่ย
นะมันก็คือมันต้องรู้จักปลดปล่อยมันเรารู้ได้นะว่าเราปลดปล่อยแล้วเราจะไม่ทุกข์แต่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือกำลังทำที่จะปลดปล่อยอารมณ์อารมณ์ที่เราพบเราเจอนะแต่ก่อนที่จะปลดปล่อยเนี่ยเราจะต้องไม่ปรุงแต่งก่อนส่วนใหญ่ที่เราทุกข์เพราะเราไปปรุงแต่งมันปรุงแต่งเมื่อปรุงแต่งแล้วก็ไปยึดไปยึดมั่นมีอุปทานเนี่ยเมื่อเรายึดมาแล้วถ้าเราไม่ปล่อยมันเนี่ยไม่ปล่อยมันคราวนี้แหละมันก็เกิดความทุกข์น้ำถ้ามันขังอยู่ไม่มีการระบายมันก็เน่าแต่จิตใจของคนเราเนี่ยไม่รู้จักปลดปล่อยมันก็จิตมันก็เน่าจิตมันก็เน่าเพราะนั้นเรารู้ตัวการสำคัญแล้วว่าจิตของเราเนี่ยมันถูกครอบงำด้วยกิเลสกิเลสมันก็มี3 ระดับกิเลสหยาบๆกิเลสแบบกลางๆกิเลสแบบละเอียดไอ้หยาบๆเนี่ยมันมองเห็นบางทีเราก็สามารถจะป้องกันได้แก้ได้ไอ้กิเลสแบบหยาบๆไอ้กิเลสแบบหยาบๆนี่นะถ้าอย่างกิเลสอย่างกลางๆก็ยังพอเห็นพอหาทางกำจัดได้แต่สิ่งที่น่ากลัวนะก็คือกิเลสอย่างละเอียดนะกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างหยาบๆนะที่มันจะถูกอารมณ์ไปกระตุ้นมันเนี่ยนะมันจะออกมาส่วนใหญ่ทางกายกับทางวาจา กิเลสอย่างหยาบๆเนี่ยนะเราจะเรียกกิเลสประเภทนี้ว่าปีติกะมะกิเลสนะก็คือสิ่งที่มันจะแสดงออกมาทางกายกับแสดงออกมาทางวาจานะเมื่อสิ่งที่กิเลสมันจะออกทางกายทางวาจาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราปราบได้ด้วยศีลนะถ้าเรามีศีลจะกิเลสเหล่านี้มันก็ถูกระงับนะเหมือนกับกิเลสเหมือนกับศีลเนี่ยเป็นสารส้มเป็นสารส้มที่จะทำให้ตะกอนกิเลสมันไม่กระจายมันไม่มันไม่ฟุ้งนะก็คือฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์นะหรือว่าลักทรัพย์แล้วก็ประพฤติผิดในกามนะเรียกว่ากิเลสแบบอันนี้ทางกายส่วนทางวาจาก็พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเนี่ยคนทุกวันนี้ไม่ค่อยระมัดระวังไม่ค่อยระมัดระวังเวลาดูคลิปดูเอ่อยูทูบอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์เป็นร้อยๆพันๆเริ่มต้นจะต้องด่าก่อนแล้วไม่ได้มีวิจารณญาณอะไรเลยถูกผิดไม่รู้บางทีก็ไม่ให้ความเป็นธรรมคือใจมีอคตินะคือตราบใดถ้าเราดูสิ่งเหล่านี้แล้วยังมีรักมีชอบถ้าไม่มีวางใจเป็นกลางเลยเนี่ยแสดงว่าจิตเรายังไม่ถึงเรายังอบรมจิตของเรายังไม่ถึงยังมีความรู้สึกอยู่คือแน่นอนถ้าตราบใดเรายังไม่ถึงอนาคามีที่จะละความโกรธได้หรือละกามราคะได้เนี่ยมันก็ย่อมจะต้องมีแต่เราจะต้องรู้ทันมันไวๆนะต้องรู้ทันอารมณ์ไวๆในการที่จะรู้ทันอารมณ์ไวๆได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการฝึกจิตไว้นะฝึกสติให้สติรับสามารถที่จะไปตัดไม่ให้เกิดการปรุงแต่งไม่ให้เกิดการยึดมั่นแต่ข้อสำคัญการปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกสตินั่นแหละแต่การฝึกสติมันก็มีวิธีการที่จะทำให้จิตมันนิ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการฝึกสติแล้วมันไม่ทันอารมณ์อะพอไปเห็นอะไรไปได้ยินอะไรมาก็เป็นไปตามอารมณ์เลยนะเห็นเอ่อดูคลิปดูอะไรก็ตามพอเห็นปุ๊บก็คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ด่าไปพอด่าไปนั่นก็เกิดอะไรเกิดอกุศลแหละเกิดเป็นกรรมเลยนะเป็นกรรมที่โดยไม่รู้ตัวบางทีกรรมเล็กกรรมน้อยเนี่ยมันก็เป็นกรรมอยู่ดีบางทีความปรารถนาดีของเราเนี่ยมันก็อาจจะถ้าเราไปทำแล้วคนอื่นเขาไม่พอใจมันก็อาจจะเป็นกรรมได้เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่ท่านเป็นพ่อค้าอยู่พาเกวียนเป็นร้อยๆเล่มเนี่ยเอาวัวเทียม
เกวียนเสร็จแล้วก็ไปค้าขายอย่างต่างเมืองนะขณะที่เดินทางก็เกิดความเหน็ดเหนื่อยโคหรือว่าวัวที่ลากเกวียนไปมันก็เหนื่อยพอผ่านน้ำมามันก็กระหายน้ำมันหิวน้ำมันจะก้มลงไปกินน้ำอะแต่น้ำมันขุ่นอยู่อะเพราะว่าเกวียนต้องเป็นร้อยๆมันผ่านไปมันก็ขุ่นอยู่มันก็ก้มไปจะดื่มอะด้วยความกระหายด้วยความหิว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเป็นสมัยเป็นพ่อค้าหรืออาจจะเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ด้วยความปรารถนาดีก็ดึงจมูกมันไว้ไม่ให้กินก็จะให้รอให้น้ำมันใสก่อนถึงจะให้กินกลัวมันไม่รู้นะมันเกิดความโกรธขึ้นมามันก็จิตมันอาฆาตอยู่อะพอสุดท้ายตอนที่พระองค์จะปรินิพพานเนี่ยขณะที่เดินทางไปเมืองกุสินาราเนี่ย ก็ทำให้พระองค์กระหายน้ำอยากจะอ่าดื่มน้ำก็ให้พระนนท์ไปตักน้ำเอาบาตรไปตักน้ำพระนนท์ก็ทูลบอกว่าเกวียนมันเพิ่งผ่านไปน้ำมันขุ่นอยู่นะพระองค์พูดถึง3 ครั้งพระนนท์ก็เลยไปแต่ด้วยพระพุทธานุภาพก็ทำให้น้ำมันใสมันก็มีปัญหาถามว่าทำไมพระองค์อยากจะเสวยน้ำอยากจะดื่มน้ำแล้วทำไมน้ำมันยังมันไม่ขุ่นทำไมบังเอิญอย่างนั้นนะผมบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะ แต่ก็เพราะว่ากรรมที่ทำกระบัวไว้แค่นั้นแหละแม้แต่เป็นความปรารถนาดีก็ตามเนี่ยมันก็เป็นกรรมเพราะนั้นเวลาเราดูอะไรจะไปคอมเมนต์อะไรเนี่ยมันเป็นคอมเมนต์เนี่ยเป็นวจีนะเป็นวจีถึงแม้เราผ่านไปทั้งมือไงไปเขียนไปพิมพ์ก็กลายเป็นวจีได้นั้นการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาดพูดเพ้อเจ้อมันก็เป็นกิเลสแบบหยาบๆอันนี้จะปราบได้โดยศีล ศีลไม่สามารถที่จะไปปราบกิเลสแบบกลางๆหรือกิเลสอย่างหยาบๆได้หรือกิเลสอย่างละเอียดได้ศีลมันจะปราบได้แค่เฉพาะกิเลสอย่างหยาบๆฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามแล้วก็การดื่มสุราการที่เกี่ยวกับทางกายเนี่ยส่วนทางวาจาก็จะไปปราบการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อทุกวันเนี่ยเราจะโดยเฉพาะอาชีพนักข่าวเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีจรรยาบรรณกันเท่าไหร่ชอบเสี้ยมชอบเสี้ยมชอบเสี้ยมเอาความคิดเห็นของคนนี้พยายามจะให้กระทบกับอีกคนคนนั้นก็เหมือนมีสถานการณ์อะไรก็ตามจะเอาความคิดที่มันขัดแย้งกันนะเอาไปเสี้ยมกันมีความรู้สึกอย่างไรกับการกระทำของคนนั้นเนี่ยพอพูดไปฝ่ายโน้นได้ยินมาก็โต้ตอบกันก็กลายเป็นเสี้ยมนี่คือการพูดส่อเสียด โดยการพูดส่อเสียดบางทีมันก็ไม่มีจรรยาบรรณบางทีไอ้คนที่ให้สัมภาษณ์น่ะไม่มีสติก็ใส่เลยพอใส่ไปความคิดเห็นของตนเองเนี่ยบางทีความคิดเห็นของเราบางทีมันก็ไม่ถูกต้องเอาตามความกิเลสของเรามาไม่ได้ไปพึ่งไม่ได้ไปอิงหลักธรรมะขึ้นมาเอาความเห็นส่วนตัวมาบางทีความเห็นส่วนตัวของเรามันไปกระทบกับคนอื่นมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาก็กลายเป็นทะเลาะกันโดยเฉพาะนักการเมืองเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดปัญหาไม่ถูกกันเป็นศัตรูกันเพราะนั้นนักข่าวเนี่ยมันจะต้องศึกษาเรื่องของเอ่อก็เรียกว่าพูดส่อเสียดพูดส่อเสียดก็คือพูดให้เขาทะเลาะกันเอาความข้างนี้ไปบอกความข้างนั้นบางทีมันก็ต่อเติมไปอีกเขาบอก1แล้วก็พูดไป2เขาพูดได้แค่นี้เราก็ไปต่อเติมว่าเนี่ยวันก่อนเนี่ยคนนี้มันว่าแกอย่างนั้นเขาว่าแค่5บางทีเขาไปบอกว่า7-8ก็กลายเป็นว่าไปกระตุ้นอารมณ์เขาของเขาให้โกรธชังกันให้เกลียดชังกันอีกโกรธกันอีกกลายเป็นกลายเป็นอกุศลกรรมต่อเราเป็นกรรมอีกเมื่อเป็นกรรมแล้วเราจะต้องมีวิบากเราจะต้องไปรับมันมันยาวไปเลยทีนี้กิเลสอย่างกลางๆเนี่ยท่านก็คุ้นเคยกับชื่อของมันอยู่แล้วก็คือเขาเรียกว่านิวรณ์สิ่งที่มันจะมากั้นจิตของเราไม่ให้บรรลุความดีเวลาเราปฏิบัติเวลาเราจะทำความดีมันก็ย่อมมีสิ่งที่มาขัดขวางที่เราเรียกว่ามารนั่นแหละก็คือกิเลสนั่นแหละเวลาเราปฏิบัติจิตเราจะสงบเดี๋ยวกามฉันทะความพอใจยินดีในกามคุณทั้ง5ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากเขาเรียกอตีตารมณ์เกิดทางใจ
เกิดทางใจเกิดความพอใจขึ้นมาเพราะขณะนั้นในขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยตาเราหลับอยู่เราก็พยายามไปหาสถานที่ที่มันวิเวกอะเรียกปลีกวิเวกหูไม่ได้ยินขณะที่เราปฏิบัติเราก็ไม่ได้กลิ่นอะไรในขณะที่เราปฏิบัติเราก็ไม่ได้ไปดื่มอะไรกินอะไรก็จะมีประสาทสัมผัสก็คือทางหูกับทางกายก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ภาชนะหรือว่าสิ่งที่เรานั่งทับอยู่นั่นน่ะมันเย็นมันร้อนมันอ่อนมันแข็งมันหย่อนมันตึงอย่างไรเนาะหรือแม้แต่เวลาเราเดินจงกรมน่ะขณะที่เท้าขวามันเคลื่อนออกไปเนี่ยสะโพกมันเคลื่อนน่ะเราจับความรู้สึกไปจับความรู้สึกว่าสะโพกมันเคลื่อนไปขาขวามันเคลื่อนไปขาซ้ายมันเคลื่อนไปเราเราก็จับความรู้สึกน่ะมันก็จะมีแค่นั้นนะมันจะมีแค่นั้นจับความรู้สึกแต่ว่าบางทีกิเลสมันทะลุทางใจเราอะไปนึกไปคิดไปนึกไปชอบกามฉันทะขณะที่เราปฏิบัติจิตมันเริ่มสงบขึ้นมาความพยาบาทในอดีตมีใครที่มาทำให้เราไม่พอใจเนี่ยอาตมาก็เป็นนะโยมในขนาดเรากำลังฝึกอยู่การเป็นพระเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้เขาเรียกว่าสำเร็จทุกรูปอะเหมือนกับเอ่อนักมวยอะคนที่เป็นนักมวยเนี่ยเป้าหมายคือแชมป์ใช่ไหมจะเป็นแชมป์อะไรก็ตามแชมป์ประเทศไทยแชมป์ภาคแชมป์ทวีปหรือแชมป์โลกก็ตามเนี่ยแต่ถามว่าสำเร็จทุกคนไหมมันไม่สำเร็จเหมือนเราเวลาปฏิบัติก็เหมือนกันเราก็พยายามนะพยายามที่เราจะทำอยู่แต่มันยังไม่สำเร็จแต่เป็นนักมวยก็กำลังที่จะมีประสบการณ์กำลังที่จะก้าวไปสู่แชมป์ในอนาคตข้างหน้านะบางทีปฏิบัติไปแล้วเนี่ยคนมันเคยทำให้เราไม่พอใจเนี่ยมันบางทีเราเถียงไม่ทันเขาเนี่ยแหมพอนั่งปฏิบัติมันเหมือนคำที่เราจะไปโต้ตอบกับเขามาเนี่ยมันหลุดลอยมันหลุดมาเลยนี่นะต้องพูดอย่างนี้ต้องไปกิเลสมันนำเลยต้องไปโต้ตอบเขาอย่างนี้ถ้าเขาพูดคำนี้มามันจะต้องเอาคำนี้ไปแก้เขามันหลุดมาเป็นฉากๆเลยเนี่ยเขาเรียกความพยาบาท บางทีจิตเราถ้าปกติมันก็อาจจะไม่เกิดพอจิตเราเริ่มสงบขึ้นมาไอ้สิ่งเหล่านี้จะมากวนใจเราเลยมาขัดขวางไม่ให้จิตมันบรรลุความดีนะพยาบาทเนี่ยพยาบาทนี่ถึงแม้มันจะไม่รุนแรงอารมณ์ไม่รุนแรงเหมือนกับความโกรธเพราะความโกรธนี่มันสามารถที่จะทำร้ายเขาได้ทันทีเลยนะแต่บางคนมันก็หายไวแต่ความพยาบาทนี่น่ากลัวมันนอนนิ่งๆนี่แหละแต่ว่ามันน่ากลัวก็เลือดเย็นมันเลือดเย็น แล้วก็ถีนมิทะความที่จิตมันหดหู่ความที่จิตมันเคลิบเคลิ้มง่วงเหงาหานอนเวลาไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นไรแต่พอนั่งแล้วสิ่งเหล่านี้มารบกวนแล้วมันมาขัดขวางไงมาขัดขวางไม่ให้จิตเราบรรลุความดีในขณะที่เราปฏิบัติปรากฏว่าฟุ้งซ่านหาความสงบไม่ได้พอฟุ้งซ่านขึ้นมาแล้วก็รำคาญแล้วกันเนี่ยรำคาญไม่อยากปฏิบัติแล้วอยากจะเลิกแล้ว นะเวลาอยู่ดีๆก็ไม่เป็นไรนะแต่พอไปปฏิบัติขึ้นมาไอ้สิ่งเหล่านี้มันมากวนเนี่ยความฟุ้งซ่านความรำคาญแล้วปฏิบัติไปก็เกิดวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของเอ่อมรรคผลอะไรก็ตามหรือแม้ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยก็เกิดขึ้นมันมาขัดขวาง นะสิ่งเหล่านี้เราต้องเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยแต่เราจะเห็นว่าอย่างพระพุทธพระธรรมอาจจะไม่มีปัญหาจะมีปัญหาอยู่ตรงพระสงฆ์นี่แหละพระสงฆ์นี่ก็แบ่งออกเป็น2อย่างโยมต้องเกิดความเข้าใจนะสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์อริยสงฆ์ก็คือตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์แต่ถ้าเป็นพระนี่พวกนี้อยู่ในก็เรียกว่าอยู่ในอิติปิโส ที่เราสวดกันสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆบุรุษสี่คู่แปดเป็นเป็นบุรุษเป็นสี่คู่แปดบุคคลน่ะเวลาเราแปลความหมายของคำว่าสุปฏิปันโนนะไปถึงพระสงฆ์น่ะสี่คู่ก็อะไรบ้างล่ะโสดาโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์
ถ้าเป็น8 บุคคลเนี่ยเขาก็แยกจากโสดาบันก็เป็นโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผลจริงๆอย่างโสดาปฏิมรรคกับโสดาปฏิผลเนี่ยมันแค่จิตคนละดวงเท่านั้นแต่ว่าเมื่อได้โสดาปฏิมรรคแล้วไม่มีจิตตรงไหนมาขั้นแล้วก็จะต้องได้โสดาปฏิผลทันทีเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าโสดาบันถ้ายังไม่เป็นผลก็ยังเรียกโสดาปฏิมรรคอยู่แต่ว่าแค่จิตดวงเดียวมันไวใช่ไหมเมื่อได้มรรคปุ๊บมันก็จะต้องได้ผลต่อในสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลก็เหมือนกันอนาคามีมรรคอนาคามีผลก็เหมือนกันแค่จิตดวงเดียวระหว่างมรรคกับผลเนี่ยจิตดวงเดียวไม่มีอะไรมาขั้นเลยต่อกันเลยเมื่อได้มรรคก็ต้องได้ผลอนาพระอรหันตมรรคอรหันตผลก็เหมือนกันฉะนั้นคำว่าอริยบุคคลถ้าเป็นพระสงฆ์เนี่ยเขาหมายถึงพวกนี้อย่างอาตมาเนี่ยเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ได้เข้าอยู่ในสุปฏิปันโนพระกวาโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพระกวาโตสาวกสังโฆนายโยมต้องทำความเข้าใจจะมี2 อย่างนะก็เรียกว่าสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์แต่ในความหมายของสุปฏิปันโนนะที่เราสวดกันอิติปิโสนะมันก็คือหมายถึงคนที่ได้เป็นพระสงฆ์ที่สำเร็จอย่างน้อยต้องโสดาบันนะอย่างน้อยต้องโสดาบันคือเขาหมายถึงประเภทนี้นะอย่างอาตมาก็เป็นแค่สมมติสงฆ์เราต้องมีความเข้าใจตรงนี้ทีนี้เวลาเราปฏิบัติปฏิบัติไปมันก็เหมือนนักมวยอ่ะมันยังไม่สำเร็จแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการฝึกซ้อมอยู่ในขั้นตอนของรู้จักเทคนิคเทคนิคอะไรต่างๆที่จะทำให้เราเป็นแชมป์โลกนะก็ให้เพื่อที่จะให้เราเป็นได้สำเร็จนั่นแหละจึงมีครูบาอาจารย์ได้แนะนำวิธีการบางทีปฏิบัติแล้วมันไปติดขัดตรงนั้นตรงนี้เขาก็จะได้มีวิธีการแนะนำเหมือนญาติโยมที่กำลังทำกันอยู่นี่แหละนะนี่เรียกว่ากิเลสอย่างกิเลสอย่างกลางๆเนี่ยโดยเฉพาะวิจิกิจฉาถ้าเรายังมีวิจิกิจฉาอยู่มีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยบางคนอาจจะไม่สงสัยในพระพุทธบางคนอาจจะไม่สงสัยในพระธรรมเพราะเชื่อมั่นว่าพุทธเจ้าตรัสรู้จริงมาสอนเราจริงพระธรรมที่พระองค์ค้นพบเนี่ยมันสามารถปฏิบัติแล้วมันพ้นทุกข์ได้จริงกำจัดทุกข์ได้จริงเรามีความเชื่อมั่นแต่บางทีเราก็ไม่เชื่อมั่นในพระสงฆ์อาจจะมีความเคลือบแคลงใจเพราะว่าพระสงฆ์ถ้าในประเทศไทยก็เป็นแสนถ้าคนมันกำลังเป็นนักมวยยังไม่สำเร็จมันก็จะมีผิดพลาดเราไม่ได้พูดเข้าข้างกันแต่ไม่ความว่าเรานี่เป็นธรรมชาติไม่ได้ผิดแปลกอะไรการที่พระสงฆ์จะไปทำผิดเพราะว่าสมัยพุทธเจ้าพระองค์มีพระชนอยู่ก็ยังมีความผิดอยู่เพราะว่ายังไม่ได้สำเร็จเพราะนั้นก็ต้องแยกแยะแยกแยะบางคนบอกโอ้ไม่อยากเข้าวัดแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนก็จริงอยู่พระมันควรจะต้องปฏิบัติคำว่าพระมันต้องปฏิบัติดีเพราะพระแปลผู้ละจากความชั่วแต่มันต้องทำดีก็จะเห็นมีคลิปมีอะไรต่างๆมากมายทำให้เราท้อใจทำให้เราไม่มั่นใจในพระสงฆ์เราไม่มั่นใจในพระสงฆ์แต่เราอย่าลืมว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนทำหน้าที่ไปสมัยที่อาตมาเรียนมชมีอาจารย์ท่านหนึ่งถนนก็มีข่าวเรื่องตั้งแต่พระอาจารย์บางรูปที่มาอยู่อเมริกาอะไรเนี่ยไม่อยากจะเอ่ยชื่อท่านก็มีอีกหลายๆเรื่องบางคนบอกเลยว่าถ้าวันนี้เป็นเรื่องจริงนะจะไม่เข้าวัดแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าอาจจะพูดไม่ถูกแต่อาจารย์ที่สอนอาตมาบอกว่าท่านไม่สนใจท่านจะทำหน้าที่ของชาวพุทธของท่านท่านจะใส่บาตรทุกวันพระจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของท่านแล้วถ้าท่านประพฤติดีท่านก็ดีไปเองถ้าท่านประพฤติไม่ดีก็เป็นความชั่วของท่านเองแต่ท่านไม่ได้สนใจแต่อันนี้จริงชาวพุทธมันควรจะต้องคิดอย่างนั้นแต่ทุกวันมันก็ทำให้เราท้อใจนะเกิดเรื่องนั้นเกิดเรื่องนี้จริงๆคนศาสนาไม่ได้เสื่อมเหมือนเดิมทุกอย่างแต่คนที่ไปเป็นตัวแทนของศาสนาพระสงฆ์เรามาประพฤติไม่ดีก็ทำให้โยมท้อแท้เพราะนั้นเราไปเคลือบแคลงสงสัยในพระรัตนตรัยเนี่ยก็แสดงว่าจิตเราเนี่ยยังไม่สงบยังไม่สงบเพราะว่ามันเป็นกิเลสอย่างกลางๆที่มันจะเกิดขึ้นในขณะที่เราปฏิบัติมีข้อสงสัยทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้มีปัญหามากมายทำไม
นะนั้นถ้าเราปฏิบัติไปจิตมันสะอาดมันจะไม่มีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยอยู่แล้วคิดว่าพระที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงพ่อชาหลวงพ่อคูณหลวงพ่อปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังอะไรก็ตามเหล่านี้เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบมันก็มีตัวอย่างอยู่นะมีตัวอย่างอยู่การที่เราเข้าไปในสวนผลไม้มีผลไม้หลากหลายให้เรากินเราก็ต้องแยกแยะบางอย่าง อ่าผลไม้มันก็ถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกมันกินไม่ได้อย่างทุเรียนเนี่ยถ้าเราจะกินเข้าไปเนี่ยแน่นอนใช่ไหมมันจะต้องแกะมันต้องแงะของดีมันอยู่ด้านในเราก็ต้องแยกแยะอันไหนกินได้ก็ไหนกินไม่ได้กินไม่ได้ก็ทิ้งไปที่ไหนกินได้เราก็กินแต่คงไม่มีใครจะกินเงาะทั้งลูกมันต้องแยกแยะนะฉะนั้นถ้าเรายังมีความสงสัยมีวิจิกิจฉาในพระรัตนตรัยอยู่มันก็จะทำให้เป็นสิ่งที่บั่นทอนไม่ให้จิตเราบรรลุความดีนะนี่กิเลสอย่างกลางๆไอ้สิ่งกิเลสอย่างกลางๆเนี่ยมันจะปราบได้ด้วยสมาธิถ้าถ้าจิตจะไม่เป็นสมาธิยังไม่ตั้งมั่นในอารมณ์ที่เราในกรรมฐานที่เราภาวนาอยู่นะไม่จะเป็นพุทโธสัมมาทางหรือว่ายุบหนอพองหนอเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดแต่ถ้าเราตั้งมั่นอยู่แล้วมีอารมณ์นะได้ตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงปัญจมฌานในอภิธรรมก็สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดนะสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดเมื่อก็ความมืดอ่ะถ้าแสงสว่างมันปรากฏมาความมืดมันก็หายไอ้สิ่งที่มันเป็นกิเลสอย่างกลางๆที่เราเรียกว่านิวรณ์เนี่ยถ้าเรามีสมาธิเรามีสมาธิเพราะสมาธิมันปราบได้ถ้ามีสมาธิแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดนะเหมือนกับความมืดถ้าแสงสว่างเกิดขึ้นมาใดความมืดมันก็หายนะความมืดมันหายไอ้สองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิเลสอย่างหยาบที่เราเรียกว่าวีติกะกิเลสกับระดับกลางๆที่เรียกว่านิวรณ์หรือถ้าจะเรียกทางภาษาบาลีก็เรียกว่าปริยุทธานาหรือฐานะกิเลสกิเลสอย่างกลางๆจะปราบได้ด้วยสมาธิถ้ามีสมาธิแล้วนิวรณ์จะไม่เกิดไอ้สองสิ่งเนี่ยอาจจะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไอ้น่ากลัวก็คือไอ้อย่างละเอียดสิมันไม่ค่อยปรากฏให้เห็นนะที่เราเรียกว่าอนุสัยมันเกาะแน่นอยู่ในจิตสันดานของเราถ้าไม่มีอารมณ์ถ้าไม่มีอารมณ์ไปเล่ามันเนี่ยมันไม่เกิดนะเหมือนขนาดนี้ทุกท่านเนี่ยไม่มีความโกรธแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงที่มันด่ามานินทามาเรามาถูกคอมเพลนขึ้นมาเนี่ยมันไปกระตุ้นแหละไปกระตุ้นตระกูลไหนตระกูลความโกรธความไม่พอใจเรียกปฏิฆะบางทีมันอาจจะไม่ถึงกับความโกรธแต่มันเป็นความไม่พอใจความหงุดหงิดอ่ะเหมือนคนที่ร้องไห้นะมันเกิดมาจากตระกูลโทสะมันไม่พอใจมันถึงร้องไห้อันนี้ไม่ถึงว่าร้องไห้ด้วยความไม่พอใจนะไม่ใช่ร้องไห้ด้วยความปรับปลื้มใจปิติยินดียังคนละเรื่องกันจิตคนละดวงถ้าเป็นจิตของเอ่อถูกกระตุ้นด้วยเสียงคอมเพลนด้วยเสียงนินทาด้วยเสียงด่าจิตตรงนี้ก็ไม่พอใจแล้วไปกระตุ้นกิเลสที่มันนิ่งๆอยู่อะเหมือนกับเราเอามือไปคนไปคนก็ทำให้ตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาเดี๋ยวเริ่มมีปฏิกิริยาต่อร่างกายใจเต้นเร็วใช่ไหมโลหิตสูบแรงผลโกรธนี่ความดันโลหิตสูงเนื้อตัวแดงมือสั่นบางคนมือสั่นเลยโกรธมากบางคนก็ยังระงับความโกรธได้บ้างแต่ว่าจิตมันขุ่นหมดแล้วเมื่อจิตมันขุ่นก็เหมือนน้ำขุ่นกิเลสมันทำงานเต็มที่เลยครอบงำจิตมิดเลยเหมือนกับเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาอะไรก็ตามครอบงำตรงจะเป็นจันทรุปราคานี่ถูกเงาของโลกนี่ทับมิดเลยมองไม่เห็นเลยพระจันทร์ที่เคยสว่างสวัยสวยงามก็กลายเป็นดำมืดหรือถ้าเป็นในสุริยุปราคาที่เกิดกลางวันดวงอาทิตย์มันส่องสว่างอยู่ปรากฏว่าเงาของดวงจันทร์มาทาบว่าดวงจันทร์มันอยู่ใกล้กว่ามันก็บังแสงพระอาทิตย์มิดเลยบางแห่งทำให้พื้นโลกของเรามืดเลยมืดแวบหนึ่งเลยนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้มันมาทาบเมื่อไหร่ก็
จิตก็มืดมัวเลย ก็เป็นไปตามอำนาจของมัน ไม่ว่าอำนาจอะไรเข้ามานะอำนาจตระกูลไหนอำนาจกิเลสตระกูลไหนตระกูลความโลภมันก็ทำให้อยากได้ถ้าตระกูลความโกรธก็ทำให้เราหงุดหงิดไม่พอใจสามารถที่จะไปทำร้ายสามารถที่จะไปฆ่าก็ได้เหมือนทุกวันในตะวันออกกลางเนี่ยเห็นก็สงสารนะโยมสงสารก็ยังมีความรู้สึกรักชอบอยู่นะเพราะนั้นจะทำอย่างไรให้จิตเป็นกลางๆให้เห็นแล้วก็นึกสังเวชว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันทำไมชีวิตเขาจึงเจอแต่สงครามเจอแต่สงครามทำไมชีวิตเรามันไม่เจอเนี่ยมันโชคดีมันโชคดีจริงๆนะ8,000,000,000นะที่มีอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยใครจะโชคดีเหมือนกับพวกเราที่ได้ปฏิบัติธรรมนะถ้าเกิดอยู่ในปาเลสไตน์อยู่ในอิสราเอลเนี่ยก็หูต้องฟังไซเรนใช่ไหมเดี๋ยวจะมีเสียงเตือนให้ระมัดระวังหลบเข้าหลุมหลบภัยเรานี่ไม่ต้องทำขนาดนั้นเลยมีตื่นมาก็มีอาหารมีที่นอนร้อนก็เปิดแอร์หนาวก็เปิดฮีตหิวก็มีโรงครัวมีอาหารอยากปฏิบัติธรรมก็นั่งมีห้องพระหรือมีคอร์สที่นั่นที่นี่เราก็ไปกันตอนเช้าก็ตื่นมาก็ได้ทำความดีกันเลยมันโชคดีอะไรอย่างนี้นะนั้นคนเรามันไม่โชคดีนี่ตลอดนะเพราะนั้นเวลาเราได้มีเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อกำจัดสิ่งเหล่านี้หรืออย่างน้อยก็รู้ทันมันถึงมันยังไม่หมดเนี่ยพยายามอย่าไอ้เราไอ้การที่จะไม่ให้อารมณ์ไปไปกวนกิเลสที่มันนอนนิ่งอยู่เนี่ยมันอาจจะทำยากห้ามยากแต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำใจของเราเนี่ยทำใจของเรามาดูแลไอ้กิเลสอย่างละเอียดสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยส่วนนิสัยก็คือกามราคะกามราคะถ้าปกติ เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยไม่ได้มีนะกามราคะแต่พอสิ่งเล่าขึ้นมาอาจจะผ่านอารมณ์เห็นอาจจะได้ยินนะก็เกิดนะตรงนี้ขึ้นมาอาการมาราคะนี่ไม่ใช่หมายถึงทางเพศอย่างเดียวหมายถึงมันผ่านมาทั้งตาเห็นสิ่งที่สวยรถสวยเสื้อสวยอะไรที่พอใจมันไปกระตุ้นเนี่ยอยากจะซื้อเอ จะสั่งซื้อตรงนี้หมดซะแล้วเอาแต่พยายามเข้าไปในเว็บเข้าไปในอะไรสั่งให้ได้บางทีก็ยากได้มาด้วยความยากลำบากตรงนี้พอได้ยินเสียงก็ชอบอยากจะซื้อมาเป็นของเราได้กลิ่นแล้วน้ำหอมยี่ห้อนี้โอ้โหมันหอมจริงๆโอ้แต่ราคามันแพงนะ30 เหรียญเลย50 เหรียญนะเอามันยั่วยวนหรือจะเป็นรบลิ้นโยมเห็นไหมเวลาร้านอาหารท่านร้านไหนที่เราพอใจเราทานแล้วมันอร่อยเนี่ยเราก็จะทำอย่างไรไกลขนาดไหนก็ไปใช่ไหมจะพยายามไปกันนะเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองกิเลสเรานั้นกิเลสแบบนี้ถ้ามันไม่มีสิ่งเล้ามามันจะไม่เกิดมันนอนนิ่งๆอยู่ในจิตเราอาการมาราคะปฏิฆะความหงุดหงิดมันไม่แรงเหมือนโทสะหรอกแต่ว่าความไม่พอใจคุณเคืองใจนะพูดภาษาบ้านเราเคืองก็เคืองมันก็เกิดมาจากโทสะนั่นแหละตระกูลโทสะมันเป็นกระตุ้นตระกูลโทสะให้ทำหน้าที่อยู่ทิฏฐิความเห็นตรงนี้น่ากลัวมากความเห็นผิดเนี่ยความเห็นผิดเห็นผิดไปจากอะไรเห็นผิดไปจากหลักธรรมเห็นผิดไปจากหลักคำสอนของพุทธเจ้ามีหลายเรื่องพระองค์บอกอันนี้มันทุกข์เราก็ยังเห็นว่ามันเป็นสุขอยู่ยังมองไม่เห็นเป็นทุกข์เหมือนพระองค์ยังไม่เห็นเป็นทุกข์แล้วก็อาตมาข้ามไปลืมไปนิดหนึ่งพูดถึงความโลภนี่ตระกูลความโลภก่อนเพราะความโลภเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นแก่ตัวพอเห็นแก่ตัวปุ๊บเนี่ยมันทำได้ทุกสิ่งแต่เราอาจจะพูดได้ว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นบิดาแห่งความชั่วเลยนะมันจะเห็นมันจะไม่เห็นคนอื่นเลยมันจะต้องเห็นตัวเองเมื่อเห็นตัวเองแล้วก็จะต้องเห็นพวกพ้องเอาพวกพ้องก่อนถูกต้องว่าทีหลังเอาพวกพ้องก่อนเอาตัวเองก่อนนะแต่ตรงนี้สำคัญเลยก็เกิดมาจากตระกูลโลภะนั่นแหละตระกูลโลภะเมื่อมันอยากได้มันอะไรไม่คำนึงถึงความถูกต้องแล้วโยมเห็นไหมบางที
อย่างเราเอาเหรียญเอาอะไรควอเตอร์ไว้หน้ารถไอ้พวกไม่หวังดีเห็นต้องการเหรียญแค่2 ควอเตอร์3 ควอเตอร์นะมันทุบกระจกอ่ะมันไม่คิดว่ากระจกรถนะมันราคาเท่าไหร่เป็น100เหรียญแต่มันจะเอาเงินแค่นั้นแหละมันไม่สนใจไม่สนใจตอบสนองตัวเองเท่านั้นเห็นไหมเวลาโฮมเลดไปทุบกระจกแค่ที่จะเอาเหรียญแค่2-3เหรียญแต่ไม่คิดว่ากระจกเราเนี่ยมันราคาเป็นร้อยเนี่ยตัวอย่างนะนี่ตระกูลแรกเลยตระกูลมันทำให้เราเห็นแก่ตัวเพราะนั้นความเห็นแก่ตัวมันจึงเป็นบิดาแห่งความชั่วทั้งหมดนะต่อมาก็ทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลยเมื่อจิตมันเห็นผิดเห็นไหมในมรรคมีองค์8คือข้อปฏิบัติหรือทางปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์โยมเอาไว้ข้อแรกเลยสัมมาทิฏฐิเป็นตัวเปิดเลยอันนี้เป็นตัวปัญญานะสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นตัวปัญญาสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปสัมมาสังกัปปะก็คือการดำริคือการคิดนี่ก็เป็นปัญญาก็เป็นปัญญาส่วนในที่เป็นศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่เป็นศีลส่วนสัมมาสมาธิก็เป็นก็สัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธินี่เป็นอันนี้เป็นปัญญาเป็นปัญญาศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิสมาสติสมาธินี่เป็นสมาธิส่วนสมาสมาอันแรกสมาเห็นชอบเห็นชอบคิดชอบเนี่ยเป็นปัญญาพระองค์เอาเป็นระดับแรกเลยนะความเห็นเนี่ยแล้วถ้าเห็นผิดจะแสดงทุกอย่างมันก็ผิดหมดเหมือนโยมติดกระดุมติดกระดุมเสื้อถ้าผิดลูกแรกลูก2ลูก3ลูก4มันก็ผิดตามมันก็ต้องผิดตามเพราะนั้นสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งสำคัญทิฏฐิคือความเห็นเนี่ยมันต้องเห็นถูกเห็นตามความเป็นจริงเห็นถูกแล้วก็มันจะมีข้อวิจิกิจฉาอีกเห็นไหมวิจิกิจฉาอยู่ในอะไรอยู่ในนิวรณ์ก็มีวิจิกิจฉาอยู่ในอนุสัยก็มีเห็นไหมแต่มันจะปราบได้แบบชั่วคราวกับปราบได้โดยถาวรปราบได้โดยถาวรเห็นไหมว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเนี่ยเป็นได้ทั้งหยาบทั้งละเอียดเลยนะความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะแต่บางอย่างก็ถูกทำลายแล้วบางอย่างก็ยังไม่ถูกทำลายนะยังเป็นขั้นต้นกับขั้นกลางอยู่แต่ว่าอนุสัยนี่เป็นขั้นละเอียดนะแล้วก็มานะความถือตัวอันนี้ก็สำคัญถ้าจะเปรียบทางนี้ก็เรียกอะไรอีโก้ใช่ไหมโยมอีโก้มันแรงมีทิฏฐิเราเรียกทิฏฐิจริงๆไม่ใช่ทิฏฐิแปลว่าความเห็นเราแปลผิดเราเข้าใจผิดมานะแปลว่าความถือตัวแต่เราเอามาใช้กับคนที่ขยันใช่ไหมมานะแต่มานะในที่นี้คือความถือตัวถือว่าเราดีกว่าเขาถือว่าเราเก่งกว่าเขาเราเลิศเราประเสริฐกว่าเขาแต่ความจริงจะเป็นอย่างไรยังไม่รู้มานะความถือตัวเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดความมานะยศถาบรรดาศักดิ์ลาภอะไรต่างๆเหล่านี้แหละตำแหน่งนี่แหละตำแหน่งฉันเป็นรัฐมนตรีฉันเป็นนายกฉันเป็นผู้อำนวยการฉันเป็นแมเนเจอร์ฉันเป็นอะไรที่มันเป็นบอสเป็นเจ้าอาวาสจะมาตีเสมอฉันแต่แกเป็นใครพอไอ้ตรงนี้ตำแหน่งขึ้นมาหัวโขนเข้าครอบแล้วกลายเป็นอีกคนเลยเหมือนกับละครไม่ผิดเลยใช่ไหมโยมเวลาเป็นคนนักแสดงธรรมดาก็ไม่ก็เฉยๆแต่พอเอาอย่างคนเล่นโขนถ้าเป็นปกติคนก็ธรรมดาแต่พอเอาลิงเอาหัวลิงเข้าไปจะนะโดดโลดเต้นเลยใช่ไหมเต้นไปตามโขนตามที่เขาครอบหัวไว้อยู่เต้นตามเลยเป็นยักษ์ก็เป็นยักษ์ชีวิตจริงของคนเรามันก็เหมือนละครนั่นแหละโยมแต่พอละครหยุดแล้วมันก็ต้องถอดหัวโขนออกเราจะเห็นว่าเราไปดูหนังตะลุงนะโยมทุกคนหนังตะลุงอาตมาก็ไม่เคยดูหรอก
แต่เวลาก็เคยดูในคลิปในอะไรหนังตะลุงเนี่ยเวลาหนังตะลุงก็จะมีตัวโกงตัวพระเอกตัวโจ๊กอะไรก็ตามเวลาแสดงนี่แยกกันใช่ไหมโจ๊กก็เล่นตลกไปโกงก็ขี้โกงหน่อยพระเอกก็ทำดีหน่อยพระเอกนางเอกแต่สุดท้ายทุกตัวอยู่ในกล่องเดียวกันไอ้คนที่ไปแสดงก็เก็บไว้ในกล่องเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวโจ๊กไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกตัวร้ายเก็บไว้ในกล่องเดียวกันแต่พอไปแสดงที่ใหม่ก็แยกกันไปนะคนเราก็เหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องแยกย้ายกันไปใช่ไหมสุดท้ายของชีวิตนะคุณโยมจะมีญาติพี่น้องเยอะขนาดไหนมีลูกมีหลานเป็น10เป็นร้อยหรือบางคนอาจจะไม่มีเลยเนี่ยสุดท้ายก็ต้องแยกกันแม้แต่คู่ครองของโยมพอโยมมาโยมก็มาคนเดียวมาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียว เดี๋ยวต้องแยกย้ายกันไปตอนนี้เราก็รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มวิปัสสนากลุ่มนั้นกลุ่มนี้คนนี้เป็นสามีคนนี้เป็นภรรยาคนนี้เป็นลูกคนนี้เป็นหลานคนนี้เป็นเหลนอีกไม่กี่ปีเราก็ต้องแยกย้ายกันไปตัวใครตัวมันนะตัวใครตัวมันสิ่งที่จะติดตัวโยมไปก็คือสิ่งที่โยมทำนั่นแหละมันมันยื่นให้กันไม่ได้มันไม่ใช่ทรัพย์สมบัติฉันมีทรัพย์สมบัติทำฉันก็ทำพินัยกรรมให้ลูกให้หลานได้แต่ความดีความชั่วมันต้องทำเองติดตัวไปเองจะรักกันขนาดไหนมันก็ต้องแยกกันวันหนึ่งไม่เขาแยกเราถ้าเขาแยกเราแสดงว่าเขาไปก่อนถ้าเราแยกเขาแสดงว่าเราไปก่อนแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหรอกนะถึงแม้ในร่างกายเราจะเป็นคู่กันอาจจะเผาด้วยกันก็ได้แต่สุดท้ายต่างคนก็ต่างไปไหนไปตามสิ่งที่โยมทำนั่นแหละชนะกกรรมฝ่ายดีชนะกกรรมฝ่ายชั่วมันรอเราอยู่ว่า เราจะให้ใครเป็นตัวนำเราพอจิตจุติจิตดับปุ๊บนะความตายดับปุ๊บเนี่ยชนะกกรรมฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วรอเราว่าเราจะให้ใครพาเราไปถ้าเราทำดีไว้มากๆชนะกกรรมฝ่ายดีก็พาเราไปไหนอ่ะไปสุคติมนุษย์สวรรค์พรหมถ้าเราทำไม่ดีชนะกกรรมฝ่ายชั่วมันก็พาดวงจิตเราไปไหนไป4 แห่งนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเราเลือกได้แต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันโยมรักขนาดไหนห่วงขนาดไหนเรามีลูกอาตมาไม่มีอาตมาอาจจะไม่มีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกของความเป็นพ่อแต่โยมจะมีความรู้สึกว่าความเป็นพ่อนั้นมันรักลูกขนาดนี้ขนาดนี้นะเพราะนั้นบางคนไม่มีก็เลยไม่มีความรู้สึกเพราะนั้นแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องแยกกันไปรักกันขนาดไหนหวงกันขนาดไหนเกลียดกันชอบกันทุกทุกครั้งก็ต้องแยกกันจะแยกย้ายกันไปมีจุดหมายปลายทางเดียวกันก็คือความตายเหมือนกับตัวละครที่มาเล่นกันอยู่มึงจะเล่นเป็นโจ๊กเป็นพระเอกแยกย้ายกันเล่นก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ในกล่องเดียวกันเวลาเขาเก็บขึ้นบ้านเก็บแล้วก็ยกขึ้นรถแล้วก็กลับที่พักเลยทุกคนอยู่ในที่เดียวกันเพราะนั้นเมื่อเรามียศมีตำแหน่งก็ไม่ควรที่จะไปมีมานะฉันดีกว่าเขาฉันเป็นผู้อำนวยการฉันเป็นรัฐมนตรีทุกคนต้องมานอบน้อมฉันอันนี้เขาถึงคนโบราณถึงบอกว่าไปไหนให้อะไรอย่าไปแต่หัวไงพอไปแต่หัวแล้วมันคอยลืมตัวไม่ได้เอาตัวไปด้วยเมื่อมาตัวไปด้วยมันก็จะเกิดปัญหารู้จักฉันไหมรู้จักพ่อฉันไหมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ตามมานะมีความมานะความเห็นแก่ตัวแล้วก็ภาวะราคะความกำหนัดในภพมีความอยากเป็นติดใจในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเรายังมีอยู่อันนี้มันเกิดจากเรียกอนุสัยกิเลสละเอียดมันถ้าไม่มีตัวกระตุ้นมามันจะไม่เกิดแต่สุดท้ายก็อวิชชาตัวใหญ่เป็นบิ๊กบอสแหละตัวนี้ใหญ่สุดถ้าทำลายไอ้อวิชชานี้ได้แล้วลูกกระจอกนั้นมันไม่เกิดหรอกหมดไปโดยอัตโนมัติทีนี้ไอ้ทั้งทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องถูกทำลายด้วยปัญญาเท่านั้นอนุสัยเนี่ยนะโยมนึกถึงเอ่ออย่างอาตมาเกิดชนบทเกิดบ้านนอกเนาะ
มันก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยจะเห็นบางคนเนี่ยเป็นหูดแต่อาตมาไม่เคยเป็นนะเป็นหูดบางคนอาจจะไม่รู้จักหูดนี่มันเป็นตุ่มมันจะเกิดตามตัวเรานี่แหละพอเกิดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บไม่อะไรหรอกเกิดแล้วเพราะถ้ามันมีแม่แล้วเดี๋ยวมันจะมีลูกมันจะเกิดเต็มแหละเหมือนอาจจะเป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้แหละนะแต่บางคนสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าถูกเลือดปลาไหลแล้วมันจะเป็นหูดนั้นจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของความสะอาดนั่นแหละนะ ถ้าเราจะฆ่าหูดเนี่ยสมมติว่ามันมีเป็นสิบตุ่มที่มันขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องไปฆ่าตัวเล็กๆฆ่าตัวใหญ่ตัวเดียวเรียกว่าฆ่าแม่มันนะแล้วไอ้ลูกๆมันจะหายไปเองมันหายไปเองทีนี้เราจะทำลายกิเลสเนี่ยทำลายอวิชชาตัวเดียวทำลายอวิชชาได้ความโลภก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีทีนี้ไอ้ตัวที่จะทำลายอวิชชาได้ก็มีอย่างเดียวเหมือนกันคือปัญญาและปัญญาตรงนี้ต้องปัญญาที่เกิดจากวิปัสสนาเท่านั้น ถึงแม้สมถะไปก็ยังไปไม่ถึงแต่ว่าสามารถที่จะยกจิตยกจิตให้เกิดวิปัสสนาได้นะเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาก็สามารถที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยโยมนะเหมือนเวลาอาตมาเคยเห็นเด็กมาเล่นเกมอ่ะมันจะฆ่าลูกตัวมาเป็นเกมต่อสู้น่ะฆ่าเอ่อตัวกระจอกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ค่อยใหญ่ขึ้นไปสุดท้ายมันต้องฆ่าบอสมันให้ได้ฆ่าบอสแต่ทีนี้ก็เกมก็โอเวอร์เลยจบเลยชนะนะเราก็เหมือนกันมันตื่นขึ้นมาพุทโธสัมมาอรหังจะเป็นยุบหนอพองหนอเพื่อที่จะทำลายไอ้บิ๊กบอสตัวนี้ก็คืออวิชชาให้มันหมดไปจากจิตใจถ้าเราทำลายอวิชชาได้นะทุกอย่างก็จบโกรธก็ไม่มีโลภก็ไม่มีทีนี้ขั้นตอนที่จะทำตรงนั้นได้ต้องอนาคามีเลยต้องเป็นพระอรหันต์เลยนะคณามีหรือเป็นโสดาบันนี้ก็เริ่มทำลายได้เป็นบางสิ่งบางอย่างทำลายเด็ดขาดเลยนะ วิจิกิจฉาเนี่ยวิจิกิจฉานี่หรือความฟุ้งซ่านเนี่ยโยมฟุ้งซ่านบางตัวเนี่ยโน่นจะถูกทำลายโดยอรหันตมรรคเลยนะนั่นเวลาปฏิบัติไปเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาเนี่ยโยมคิดว่าโอ้ก็เราขนาดนี้ยังเป็นขนาดพระอรหันต์อนาคามียังละไม่ได้นะอุทธาจักกุกุจจะเนี่ยเวลาปฏิบัติไปมันจะรำคาญบ้างมันจะฟุ้งซ่านบ้างก็นี่กิเลสตัวนี้มันจะถูกทำลายได้โดยอรหันตมรรคอรหันตผลเลยถ้าจะปราบโดยชั่วคราวเหมือนกับไอ้หินไปทับหญ้าก็เราก็สามารถปราบด้วยสมาธิมันก็ไม่เกิดแต่มันไม่ได้ดับโดยเด็ดขาดมันต้องรอถึงอรหันตมรรคอรหันตผลนะญาติโยมทั้งหลายจะมาก็ได้พูดถึงเรื่องของทุกคนก็อยากทำความดีแต่ว่ามันทำดีได้ไม่ตลอดเพราะมันมีกิเลสเนี่ยนะกิเลสเข้ามาครอบงำจิตของเราไว้ให้จิตเราเป็นทาสของมันนะเราก็ต้องกำจัดกิเลสเหล่านี้ให้ออกไปจากจิตใจพยายามไม่เติมเชื้อเข้าไปไม่เติมเชื้อก็คือไม่เพิ่มอารมณ์นะรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ผลพารมณ์นี่แหละต้องระมัดระวังผลพารมณ์ธรรมารมณ์โดยเฉพาะธรรมารมณ์ความนึกความคิดเนี่ยสำคัญที่สุดทำยังไงจะให้มีสติคอยควบคุมให้ทันอารมณ์ส่วนใหญ่มันไม่ทันไงเขาด่ามาก็ด่าตอบมันไม่ทันอารมณ์ไม่ทันอารมณ์โกรธทำยังไงที่จะให้มันทันก็ต้องฝึกสติให้จิตไปจดจ่ออยู่ในฐานในฐานพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอตรงนี้แหละญาติโยมมาถูกทางแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็ทำให้มันต่อเนื่องเท่านั้นเองนะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะวันนี้ตมาพูดมากไปต่อไปก็จะหยุดให้เสียงแล้วนั่งต่ออีกสักครู่หนึ่งจ้ะแล้วก็จนกว่าจะได้เวลาตมาจะได้พากดน้ำแผ่เมตตาไป
ตั้งสติให้ดีสูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตจากฐานที่โยมกำหนดมาอยู่ที่ลิ้นปี่ความรู้สึกอยู่ที่ลิ้นปี่อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอาหังอานีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตจากสิ้นปีไปอยู่ที่หน้าผากแผ่ไปให้เป็นอัปปมัญญาไม่มีประมาณไม่เลือกชั้นวรรณะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นศัตรูเราหรือเป็นคนที่เรารักที่สุดนะโดยเฉพาะแผ่ไปทางตะวันออกกลางให้สงครามมันสงบลงสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทินย้ายจิตจากหน้าผากมาอยู่ที่มือขวาทำความรู้สึกที่มือขวาค่อยๆขยับมือขวาออกไปย้ายจิตจากมือขวามาอยู่ที่มือซ้ายขยับมือซ้ายออกไปย้ายจิตจากมือซ้ายอยู่ที่ตานะค่อยๆลืมตาเดี๋ยวกล่าวคำอุทิศอีกครั้งนึงขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมสาธุสาธุสาธุวันนี้อาตมาได้มาพบกับท่านก็นำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะเรื่องของการปฏิบัติเพื่อมาให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังให้เกิดความศรัทธาให้เกิดความเลื่อมใสในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้นนะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเติมความรู้เติมความพยายามในการทำความดีของเราให้มากยิ่งขึ้นนะก็ขอพระอานิสงส์แห่งความตั้งใจดีตรงนี้
ซึ่งย่อมเกิดอยู่แล้ว ก็คือปัญญา เพราะปัญญาจะเกิดได้จากการฟัง การคิดพิจารณาแล้วก็การเจริญภาวนาก็ขอนั้นก็ให้ความดีตรงนี้พาท่านทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์รู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นไปนะขอเจริญพรเนี่ย ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธมินาโถสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมมินาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆมินาโถขอเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูนิวาสจริยธรพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ